ถ้าเกิดว่ามีความรักเนี่ยไม่ต้องพยายามลืมหรอกเพราะมันเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วถ้าไปคิดถึงบ่อยๆมันก็จะทรมานใจครับแต่ถ้าเกิดว่าลืมได้ก็จะไม่ลืมครับผมเพราะว่าไอ้ที่ผ่านมามันก็มีสิ่งดีๆเหมือนกันแต่ถ้าเกิดว่าผิดหวังจากความรักมาเนี่ยหาใหม่เลยครับหาใหม่เลยทุกสิ่งทุกอย่างของเราอย่าไปฝากไว้กับเขานะฮะใช้ชีวิตอยู่อย่างมีความสุขครับแล้วก็ขอให้สนุกด้วยตัวเองให้ได้ครับก็เคยมีประสบการณ์อยู่นะฮะก็ทำใจยากอยู่ประมาณนึงต้องใช้เวลาครับใช้เวลาเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆลืมไปเองก็อย่างผมคิดว่าผมทำไม่ได้ครับเพราะความรักมันลืมกันไม่ได้หรอก มันก็ต้องอยู่ในติดอยู่ในใจตลอดครับคือมันออดๆในใจอะพี่มันออดๆในใจอะพี่ใช่ครับใช่ใช่ครับใช่ใช่น่าจะเป็นความรักตอนที่เราเด็กๆมากกว่านะคะเป็นความรักที่เป็นอะไรที่แบบว่าเราจะลืมยากมากอันนั้นเป็นรักครั้งแรกหรือเปล่าตอนในเด็กว่าไม่รู้ว่าเราเรียกเป็นรักหรือเปล่านะคะแต่ว่าเชื่อว่ามันจะเป็นความรู้สึกที่ดีมีวิธีการแกล้งทำเป็นลืมแกล้งทำเป็นลืมคือต้องแกล้งใช่ไหมครับอยากลืมจริงๆแหละแต่แบบมันก็ต้องมีคิดอยู่บ้างเล็กๆก็ไม่ได้ลืมทั้งหมดก็เก็บในส่วนที่เป็นความทรงจำเอาไว้ผมว่าไม่เคยอยู่แล้วครับผมว่าผมไม่มีใครลืมอยู่แล้วเพราะว่าถ้าเกิดเหมือนเรารักใครสักคนอะไรเงี้ยผมว่าเราลืมไม่ลงอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันก็คงจะเหมือนทุกๆคนแหละผมว่านะจะเป็นรักครั้งแรกอะไรเงี้ยมันก็จะลืมยากสุดของพี่นิ้วเนี่ยเด็กเลยครับประถมเลยไม่ถึงกับประถมมันจะประมาณเอ้ยเกินไปเวลาพี่จะลืมเนี่ยพี่จะทำไงวิธีที่จะลืมคนหนึ่งได้ง่ายสุดอย่างเงี้ยเราก็ต้องมีคนใหม่คือหาคนใหม่มาแทนเลยมันคงไม่แทนหรอกมันแทนกันไม่ได้อยู่แล้วแต่ละคนอย่างเงี้ยแต่ว่าเพื่อเหมือนใช้ชีวิตดำเนินของเราต่อไปให้ได้อย่างเงี้ยเพราะฉันมีเธอเป็นฟ้าที่สดใสเหมือนเสียงเพลงที่สักกันจะอยู่ด้วยกันไปจนตายอ่ะมันแบบนี้เหรอในวันที่สวยงาม